สถานีบางคลองนี่ไม่สถานีบางคลองบริษัทนี้ว่าเราลงที่สถานีบางคลองเพราะนั้นเราจะตรวจรถสอบในของสาระของทางที่นำผิดประมาณลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับอันนี้ได้ทราบนะครับกระบวนการนี้พอนำสิ่งของสาระของทางขึ้นไปสถานที่นั่งภายในกระบวนการให้เรียบร้อยด้วยครับอย่างผู้โดยสารใช้บันไดเป็นที่โดยสารรถเคลื่อนออกจากสถานีตามอาและรับอันตรายจากกระบวนการจ้าตัวนี้ออกจากการตามความคือรับส่งผู้โดยสารที่ป่าอยู่บนบานสุดตาสถานีแหลมกระโดดแต่ในบางวันเรารถไฟประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟยานพา